สวัสดีครับวิชาการสร้าง Virtual Reality หรือ VR บทการออกแบบแผนที่ในการใช้งาน VR องค์ประกอบ VR Environment Map นะครับในส่วนขององค์ประกอบของสภาพแวดล้อมนะครับของ VR นะครับที่เราจะวางลงไปบนแผนที่นะครับลักษณะของแผนที่ของ VR นั้นนะครับเราก็จะมีเรื่องของการในการเดินนะครับในทิศทางต่างๆของ VR การควบคุมการเดินการควบคุมการเคลื่อนที่นะครับการควบคุมนะครับระยะสายตาต่างๆนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็น4กลุ่มด้วยกันนะครับเราสามารถแบ่งออกเป็นในพื้นที่การเคลื่อนที่นะครับพื้นที่ในการวางวัตถุนะครับวัตถุที่อยู่ระดับสายตานะครับแล้วก็วัตถุที่อยู่สูงกว่าแนวสายตาขึ้นไปนะครับลักษณะขององค์ประกอบของ environment นะครับที่เราจะแมปลงบนแผนที่นะครับการออกแบบในส่วนของแผนที่ต่างๆนะครับจะต้องระบุลงไปเลยว่าการเดินการเคลื่อนที่ของคนที่ใช้นะครับหรือว่า user เนี่ยจะไปได้ทิศทางใดบ้างนะครับแล้วก็ทิศทางที่ไปไม่ได้นะครับก็จะมีลักษณะทำอย่างไรให้ผู้ที่ใช้งานอยู่นะครับทราบถึงว่าส่วนไหนที่ไปได้หรือส่วนไหนที่ไปไม่ได้บางทีอาจจะต้องใช้สีนะครับในการแจ้งไปว่าถ้าหากว่าชี้ไปเสร็จปุ๊บแล้วเป็นสีแดงๆก็แปลว่าไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดชี้ไปเสร็จปุ๊บในทิศทางนี้นะครับได้เป็นสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับก็จะสามารถเดินทางไปได้นะครับในมุมมองแผนที่ของ VR นะครับเป็นลักษณะของการกำหนดนะครับทิศทางผู้ใช้นะครับในที่นี้นะครับในภาพนะครับจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับในแผนที่ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาเป็น VR นะครับเราสามารถที่จะทำการย่อลงมานะครับแล้วเราก็สามารถที่จะดูได้ว่าลักษณะของ VR โดยรวมนะครับว่าในแต่ละเฟสเนี่ย VR โดยรวมนั้นสามารถที่จะไปที่จุดไหนได้บ้างนะครับในส่วนที่เป็นถนนในส่วนที่เป็นสิ่งปลูกสร้างนะครับสิ่งปลูกสร้างเข้าได้หรือไม่นะครับส่วนไหนที่เข้าได้ส่วนไหนที่เข้าไม่ได้นะครับส่วนไหนที่เป็นการที่เคลื่อนที่โดยอัตโนมัติอย่างเช่นเคลื่อนที่บนถนนนะครับบนถนนอาจจะมีการเคลื่อนที่ลงไปบนอัตโนมัตินะครับโดยที่ตัวผู้ใช้นะงาน VR นะครับไม่จำเป็นจะต้องทำการคอนโทรลแต่อย่างใดนะครับอาจจะมีบางช่วงที่ปล่อยให้เคลื่อนที่นะครับโดยการคอนโทรลบังคับได้หรือว่าบางช่วงที่ต้องบังคับในการเคลื่อนที่อย่างนี้เป็นต้นนะครับการกำหนดระยะนะครับระยะของความใกล้ไกลนะครับมุมมองของการใช้งาน VR เนี่ยสามารถที่ทำให้ผู้ที่ใช้งานนะครับมีความรู้สึกถึงความใกล้ไกลของวัตถุได้นะครับอย่างเช่นภาพตัวอย่างนะครับที่ได้เอามาแสดงในตรงนี้นะครับก็คือลักษณะของการที่เก็บภาพระยะนะครับที่ไกลขึ้นนะครับของหอไอเฟลนะครับว่าตัวหอไอเฟลนั้นนะครับมีสภาพแวดล้อมรอบๆในระยะไกลอย่างไรนะครับจากนั้นแล้วก็มาโฟกัสที่ระยะใกล้นะครับว่าระยะใกล้เนี่ยมีอะไรบ้างรอบๆตรงนั้นนะครับเพราะนั้นแล้วในเส้นแนวสายตานะครับก็จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการแสดงผลที่เป็นการแสดงผลระยะไกลกับระยะใกล้เนี่ยนะครับมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับลักษณะของแผนที่ VR นะครับแผนที่ VR นะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เราดูแผนที่ในการย่อลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะมีลักษณะที่ว่าเป็นความนิยมนะครับที่เราจะแสดงเป็นแผนที่ VR ขึ้นมานะครับก็คือมีลักษณะของการทำเป็นแบบปักจุดนะครับเป็นการสร้างทางเดินนะครับหรือว่าการสร้างช่องลอยนะครับเเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนนะครับเรื่องของการปักจุดนะครับก็คือเรามีจุดแต่ละจุดไว้นะครับว่าตรงที่จุดนั้นนะครับเราจะวางไว้นะครับไว้ให้ตัวผู้ใช้นะครับหรือ user นั้นนะ
นะครับลิงก์เข้ามาที่จุดนั้นนะครับโดยการที่วิ่งไปที่แต่ละจุดนะครับเป็นการปักจุดอย่างตัวอย่างเช่นนะครับตัวอย่างเช่นว่าเรามีพินนะครับว่าจุดว่าที่ระยะใกล้กลางไกลนะครับว่าเราจะทำการเทเลพอร์ตหรือว่าเราจะทำการรู้ได้ว่านะครับในแต่ละจุดนั้นนะครับประกอบด้วยอะไรบ้างเพื่อที่เราจะทำการเดินทางไปใน VR ได้นั่นเองนะครับแต่เรื่องของการสร้างทางเดินนะครับโดยปกติแล้วการสร้างทางเดินนะครับจะเป็นรูปแบบของการเคลื่อนที่โดยที่ผู้ใช้นะครับอาจจะออกแบบการเดินด้วยตัวเองนะครับหรือนะครับเป็นช่องทางเดินที่เป็นทางเดินอัตโนมัตินะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นให้ผู้ใช้ออกแบบทางเดินด้วยตัวเองก็อาจจะใช้ตัวจอยสติ๊กนะครับหรือว่าใช้ตัวคอนโทรลเลอร์ตัวอื่นๆนะครับในการที่จะเดินนะครับบนเส้นทางที่ได้ถูกตัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหรือในกรณีที่ว่าไม่มีจอยสติ๊กนะครับอาจจะเป็นเส้นทางเดินที่บังคับเดินนะครับอย่างเช่นเป็นเส้นทางถนนนะครับก็คือวิ่งไปตามถนนหรือว่าเป็นเส้นทางรางซึ่งเราจะวิ่งไปทางรางลักษณะคล้ายๆกับโรลเลอร์โคสเตอร์ที่แบบเป็นรถไฟเหาะตีลังกาซึ่งสามารถที่จะเดินทางไปด้วยตัวเองโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องบังคับหรือคอนโทรลสิ่งใดนะครับแล้วก็ในตัวที่3คือการสร้างช่องลอยนะครับการสร้างช่องลอยหมายความว่าเป็นการทำบอลลูนไว้นะครับไว้เหนือในตำแหน่งที่เราต้องการที่จะลิงก์นะครับในกรณีที่ว่าเราวางตำแหน่งไว้ไกลนะครับแล้วตัวระดับสายตาที่เรายืนอยู่นะครับหรือว่าเราผู้ใช้เนี่ยกำลังใช้งานอยู่แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันอยู่ไกลก็อาจจะมีป๊อปอัพไกลๆเป็นช่องลอยขึ้นมานะครับสามารถที่จะลิงก์เพื่อที่จะทำการเทเลพอร์ตไปยังจุดนั้นได้นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัว device ตัวอื่นหรือคอนโทรลเลอร์ตัวอื่นเลยนะครับลักษณะแผนที่ครับของ VR ในการปักจุดนะครับตัวนี้ก็คือเพื่ออ้างอิงนะครับในข้อมูลระยะไกลนะครับอย่างเช่นนะครับเราอยู่ที่ตรงกลางแผนที่นะครับเราก็สามารถที่จะมองเห็นนะครับบอลลูนได้อยู่ไกลๆนะครับลักษณะของการวางแผนที่ต่างๆนะครับเราก็หรือว่านะครับเราจะใช้ตัวบอลลูนต่างๆนี้เป็นลิงก์นะครับเพื่อที่จะเทเลพอร์ตไปในจุดตำแหน่งต่างๆที่เราต้องการนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการวางแผนที่นะครับเป็นแผนที่ขึ้นมาเป็นบอร์ดนะครับแล้วก็สามารถที่จะลิงก์ไปที่จุดตำแหน่งต่างๆที่วางพินของแต่ละที่ไว้ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ตัวพินเหล่านี้นะครับใน VR environment ก็ได้นะครับลอยอยู่นะครับมันจะมีลักษณะคล้ายๆกันกับตัวชื่อว่าช่องลอยนะครับว่าเราสามารถที่จะทำช่องลอยขึ้นไหวๆบนอากาศได้นะครับพินตัวนี้ก็เช่นกันนะครับแต่ว่าโดยปกติส่วนใหญ่แล้วจะนิยมใช้เป็นลักษณะของแมปแผนที่มากกว่าเพราะว่าจะอยู่ในรูปแบบของพินหรือว่าพินพิกัดนั่นเองนะครับลักษณะแผนที่ VR ที่เป็นสร้างทางเดินนะครับจริงๆแล้วนะครับเป็นการซ้อนนะครับเป็นการซ้อนตัวทางเดินเข้าไปใน VR อีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถที่จะเห็นได้ในหลายครั้งที่เป็นการใช้งานบน AR ด้วยนะครับทางเดินเหล่านี้นะครับก็คือเป็นทางเดินที่เราสามารถที่จะเดินทางไปบนเส้นทางที่ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับก็คือเหมือนกับว่ามันจะเลื่อนที่นะครับเป็นคล้ายๆกับรางแต่ว่าตอนนี้เราจะสามารถที่จะคอนโทรลได้ด้วย pointer นะครับที่อยู่บนหน้าจอโกโก้นั่นเองนะครับสามารถที่จะ point ลงไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเดินไปตามทางเดินเหล่านี้นะครับให้เป็นสัญลักษณ์หนึ่งนะครับที่จะทำให้ผู้ใช้งานหรือ user เข้าใจว่าต้องเดินภายในเส้นกำกับตัวนี้นะครับไม่สามารถที่จะเดินออกไปนอกเส้นกำกับได้ในกรณีที่เราสร้างทางเดินนะครับเป็นลักษณะทางเดินที่เป็นทางเดินนำสายตาที่อยู่ใน VR นะครับลักษณะของแผนที่นะครับแบบช่องลอยนะครับก็คือเป็นอย่างที่ผมเรียนนะครับว่ามันจะเป็นตัวป๊อปอัพขึ้นมานะครับว่าตัว VR นะครับมันก็จะบอกว่าตรงไหนมีอะไรยังไงนะครับในกรณีที่ว่า
มันอาจจะมองภาพไกลๆไม่ออกนะครับเราก็จะมีตัว pop up นะครับเป็นช่องลอยขึ้นมานะครับเป็น panel ขึ้นมานะครับเราสามารถที่จะเลือก panel ต่างๆหรือว่าเลือกการเรียนรู้ต่างๆหรือว่าสร้างความเข้าใจนะครับว่าสิ่งไหนคืออะไรนะครับเป็น tutorial ต่างๆก็สามารถที่จะใส่เข้าไปเป็นช่องลอยได้นะครับในบางกรณีช่องลอยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่จะเป็นเมนูบาร์นั่นเองนะครับก็คือสามารถที่จะไปในchannel ต่างๆหรือว่าเลือกซีนต่างๆหรือว่าจะกลับไปที่ตัวหน้าจอเมนหลักหรือว่าจะไปที่ใดก็ตามนะครับก็เราสามารถที่จะสร้างผ่านช่องลอยพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าช่องลอยพวกนี้จะมีหน้าที่ในการแสดงปฏิสัมพันธ์แล้วก็เชื่อมโยงสิ่งต่างๆเข้าด้วยกันนะครับก็เป็นลักษณะของเมนูนั่นเองนะครับการระบุหน้าเมนูกลางนะครับก็จะเป็นลักษณะของการระบุคล้ายๆกับช่องลอยนะครับแต่ว่าในลักษณะของช่องลอยตัวนี้นะครับเป็นระบุเมนูกลางก็จะเป็นเมนูตัวหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะคอนโทรลได้เราสามารถที่จะไปไหนก็ได้นะครับในสิ่งส่วนต่างๆของตัวVR environment นะครับเราสามารถที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆที่อยู่ภายใน VR environment ที่เป็นเมนูกลางได้นะครับอันนี้เป็นลักษณะของการสร้าง VR map นะครับซึ่งเป็น VR กลางขึ้นมาเพื่อที่จะทำการลิงก์ไปยังส่วนต่างๆของตัว VR นะครับตัวนี้ก็ส่วนใหญ่มักจะแนะนำนะครับเป็นรูปแบบของตัวปุ่มต่างๆหรือว่าเป็นรูปภาพต่างๆแล้วมีรายละเอียดนะครับในการอธิบายในแต่ละส่วนไว้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเมนูกลางนะครับซึ่งเป็นหน้าหลักของตัวแมปนะครับการออกแบบแมปนะครับในส่วนของ VR Map Background นะครับเป็นเรื่องของการใช้นะครับตัว background ด้านหลังนะครับเราอาจจะใส่ตัว background ด้านหลังเป็นลักษณะของ virtual นะครับหรือว่าเราจะใส่background ด้านหลังอาจจะเป็น VR picture นะครับ image เข้าไปก็ได้เพื่อให้รู้สึกว่าเราอยู่ตรงจุดนั้นนะครับเราสามารถที่จะใส่ได้ทั้งส่วนที่เป็นpanel นะครับหรือว่าเป็นส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าเมนูนะครับสิ่งต่างๆแทรกหรือว่าซ้อนเข้าไปในตัว VR 3D หรือว่า VR image ได้นะครับเพื่อที่จะเรียกว่าให้มันมีความสมจริงมากขึ้นนะครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะจัดทำนะครับได้หลายรูปแบบนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วก็จะมีนิยมทำกัน2แบบหลักๆก็คือเรื่องของการที่เป็นแบ็กกราวด์ออกมาเป็นภาพหรือวิดีโอนะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็น 3D นะครับแต่โดยปกติ 3D ที่ออกมาเป็นรูปแบบทั่วไปก็จะเป็น 3D ปกติคือ 3D นิ่งๆนะครับไม่มีแอนิเมชันแต่อย่างใดเพราะว่าเขาต้องการที่จะลดในส่วนของตัวที่เป็นโหลดต่างๆที่ทางโปรเซสเซอร์เนี่ยต้องแบกรับนะครับโหลดต่างๆทำให้โปรเซสเซอร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีงานน้อยลงนั่นเองนะครับ